อุ๊ยนั่นกุ้งมาอร่อยท้าร้อนกับพิซซ่าฮัททะเลกุ้งเทพกันไหมอะพิซซ่ากุ้งถังฮอตฉ่าให้คุณเทกุ้งชิ้นแป้งลงพิซซ่าได้เองรสเข้มเผ็ดร้อนสไตล์ไทยและพิซซ่าขอบกุ้งเด้งดิบกุ้งเนื้อแน่นเต็มขอบวนไปสาดความอร่อยสุดจุ้งกับพิซซ่าฮัททะเลกุ้งเทพเพียง399 บาทแถมฟรีพิซซ่าหมดดีลักสั่งเลยวันนี้ที่พิซซ่าฮัท1150หรือพิซซ่าฮัทแอปพลิเคชัน